เปลือกกรอบนะคะเนื้อในนุ่มเหนียวอร่อยจริงวันนี้นะคะส่วนผสมทุกอย่างมีนาชั่งไว้ให้เพราะว่ามีนาเอามาจากเว็บไซต์ฝรั่งเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูใต้คลิปนะคะว่าสัดส่วนทั้งหมดเท่าไหร่แป้งค่ะวันนี้ใช้แป้งขนมปังนะคะยีสต์ค่ะมีนาใช้เป็นอินสแตนต์นะคะใครใช้เป็นแอคทีฟไดยีสต์นี่ผสมกับน้ำก่อนนะผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปเราจะรวบนะคะให้แป้งอ่ะเขารวบเป็นก้อนขยุมรวบให้เขาเป็นก้อนแบบนี้นะคะเราจะได้แป้งที่เหลวแบบนี้แบบนี้ติดมือแบบนี้อย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราจะพักแป้งนะคะไว้อุณหภูมิห้องเนี่ยค่ะ1 ชั่วโมงนี่นะคะหลังจากที่พักไว้แล้ว1 ชั่วโมงเราก็จะได้แป้งแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปค่ะเกลือป่นลงไปนะคะแล้วเราก็ยุ่มเขาแบบนี้มาเราเอามือแตะน้ำก่อนก็ได้นะเขาจะได้ไม่ติดขยุมแบบนี้นะคือกับขนมปังแบบนี้ให้อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยให้เกลือกับแป้งเนี่ยเข้ากันเท่านั้นเองขนมปังตัวนี้จะออกเค็มนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นขนมปังที่เราจะเอาไว้ทานกับทุกอย่างอะเค็มน้อยๆค่ะไม่ได้เค็มมากพอเรานวดให้เกลือกับตัวแป้งเขาเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่โอริกาโน่ค่ะแบบสดก็ได้นะใบไทม์แบบสดก็ได้แล้วก็มะกอกค่ะมะกอกทั้งมะกอกเขียวแล้วก็มะกอกดำแล้วเราก็จับเขาพับแบบนี้ค่อยๆพับอะค่ะค่อยๆทำให้ทุกอย่างเข้ากันเท่านั้นเองมะกอกนี้เอาเมล็ดออกนะคะเนี่ยแล้วก็ทำให้เขาเข้ากันไม่จำเป็นต้องนวดค่ะตัวนี้ก็คือแค่จับยืดๆดึงๆแบบนี้แล้วก็ให้ตัวมะกอกเนี่ยเข้าไปข้างในให้หมดเท่านั้นเองหลังจากที่เราทำให้เขาเข้ากันเรียบร้อยแบบนี้ปิดฝาค่ะแล้วเราเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะทิ้งไว้ทั้งคืนเลยตอนเช้าค่อยเอามาทำต่อหรือหมักไว้ในตู้เย็นประมาณ12 ชั่วโมงจ้าไปค่ะนี่ค่ะพอเราพักแป้งออกมาเราจะได้แบบนี้นี่เช้าแล้วนะเราก็จะโรยแป้งค่ะลงไปกับพื้นเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็เราจะวางไปบนถาดเลยก็ได้หรือว่าจะหาอะไรก็ได้ค่ะเนี่ยผมมีนาเป็นตะกร้าล้างผักแล้วก็เป็นผ้าขาวบางผ้าดิบก็ได้ค่ะโรยแป้งไปเยอะๆค่ะใช้เป็นแป้งไอ้นี่ได้นะเห็นเขาบอกนะเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะแต่ว่ามีนาไม่มีจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งข้าวเจ้าหรือโรยแป้งข้าวโพดก็ได้แต่ว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยมันเป็นแป้งข้าวโพดสีเหลืองนะเห็นไหมแต่ว่าหลายท่านบอกว่าให้โรยแป้งข้าวเจ้านะคะมันจะได้ไม่ติดคราวนี้เราก็โรยไปเยอะๆออกมาแบบนี้เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วทำเลยค่ะยังไม่ต้องพักนะคะเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปเลยว่าอะไรยังไงมีนาขึ้นรูปธรรมดาค่ะก็คือซ้ายขวาหมุดธรรมดาแค่นี้เพราะเราไม่ใช่สายซาวโดไงแต่ว่ามีนาอยากกินมันคือแซงว่าแค่นี้เองเราก็เก็บเดี๋ยวเราจะพักแป้งค่ะพักแบบนี้ให้แป้งเขาขึ้นอืดมาขนาดนี้ส่วนตัวมีนาจะพัก 2-3 ชั่วโมงแต่ที่เมืองไทยไม่รู้ก็คือประมาณอืดมาขนาดนี้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเข้าอบกันนี่นะคะมีนาอุ่นเตาอบแล้วนะไฟ220 องศาไฟบนล่างนะคะก่อนล่วงหน้าแล้ว10 นาทีไม่เปิดพัดลม
ถาดเนี่ยนะคะเราก็อุ่นก่อนล่วงหน้าแล้ว10 นาทีแล้วก็โรยแป้งเสร็จแล้วเราก็นี่เห็นไหมมันเป็นแบบนี้แล้วก็แค่นี้เองค่ะเดี๋ยวเราจะปัดแป้งออกหน่อยนึงแป้งก็เยอะเหลือเกินปัดแป้งออกหน่อยนึงแบบนี้ฉีดน้ำค่ะฉีดน้ำธรรมดาแล้วก็ฉีดเอาน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองน้ำอบนะคะที่ถาดนะหรือไม่ก็ฉีดน้ำเข้าไปเรื่อยๆค่ะในเตาอบนะอบเลยค่ะ220 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบแบบลองน้ำนะเนี่ยใส่น้ำลงไปแบบนี้ก็ได้ข้างๆอบแล้วนะคะประมาณ15 นาทีค่ะตัวนี้มีนากรีดหน้าไม่ขาดช่างมันเถอะเดี๋ยวเรามาผ่าโหอย่างนิ่มนี่ค่ะหอมมะกอกเปลือกกรอบนะคะเนื้อในนุ่มเหนียวคล้ายค่ะคล้ายซาวโดเลยค่ะเห็นไหมคะมันจะมีความแบบมีความนุ่มความเหนียวอร่อยจริงเพียงแค่เราต้องรู้เทคนิคการอบเท่านั้นเองเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าเนื้อนี่ได้เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมตัวนี้ค่ะทำง่ายๆเลยมีนาการันตีเลยคือเขาหอมมะกอกนะแล้วเขาก็หอมแบบน้ำมันมะกอกไปในตัวเพราะว่าตัวมะกอกเนี่ยเขาจะมีน้ำมันอยู่แล้วถึงเราจะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีรูเหมือนซาวโดนะคะแต่ว่าบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยใกล้เคียงมากเลยมันจะมีความนุ่มมีความเหนียวค่ะแล้วก็ไม่เหม็นกลิ่นยีสต์ด้วยนะอร่อยมากเดี๋ยวมินาจะลองทำอีกสักรอบ2 รอบตอนนี้จะปรับปรุงตอนอบว่าจะอบยังไงให้น้องพองขึ้นกว่านี้แต่ว่าขนาดนี้ก็ถือว่าน้องพองแล้วนะอยากให้ทุกคนลองค่ะตัวนี้นะคะถ้าทานไม่หมดนะตัวนี้นะคะถ้าทานไม่หมดนะคะเอาพลาสติกแรปเนี่ยค่ะแรปเสร็จแล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซพอจะทานเอาออกมาให้เขาคลายความเย็นแล้วก็ตัดค่ะแล้วก็ไปจี่กับกระทะบอกเลยว่ามันจะอร่อยมากอะตัวนี้สามีมินาชอบมากนะขอแนะนำเลยค่ะ